วันหนึ่งในทุ่งหญ้าแสนสดใสมดตัวน้อยกำลังขยันเก็บอาหารเพื่อเตรียมไว้สำหรับวันข้างหน้าไม่ไกลจากนั้นตั๊กแตนกำลังร้องเพลงอย่างสนุกสนานตั๊กแตนอากาศดีแบบนี้ไม่เห็นต้องทำงานเลยสนุกดีกว่ามดถ้าไม่เตรียมอาหารไว้พอถึงฤดูหนาวจะลำบากนะตั๊กแตนไม่เป็นไรหรอกฤดูหนาวยังอีกนานไม่นานนักฤดูหนาวก็มาถึงอาหารหายากและอากาศหนาวเย็นตั๊กแตนหนาวจังฉันไม่มีอาหารเลยมดเข้ามาก่อนสิฉันแบ่งอาหารให้ได้ตั๊กแตนขอบคุณมากฉันจะไม่ลืมบทเรียนนี้เลยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการขยันและรู้จักเตรียมตัวจะช่วยให้เราผ่านทุกฤดูกาลของชีวิตได้อย่างปลอดภัยครับกดติดตามไว้เพื่อฟังนิทานสนุกๆทุกวันครับณลำธารใสกลางป่าเขียวขจีมีเต่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่อย่างสงบสุขชีวิตช่างเรียบง่ายเหลือเกินข้าอยู่ตรงนี้ก็ดีแล้วทันใดนั้นนกอินทรีผู้เฉลียวฉลาดก็บินลงมาจากท้องฟ้าเต่าน้อยเจ้าเคยอยากเห็นโลกจากที่สูงบ้างหรือไม่ข้าสามารถพาเจ้าบินขึ้นไปเห็นภูเขาและท้องฟ้าได้อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจริงหรือข้าไม่เคยบินมาก่อนเลยเต่าหลงเชื่อคำพูดหวานและยอมให้นกอินทรีพาบินขึ้นสู่ท้องฟ้าโอ้โลกช่างกว้างใหญ่จริงๆแต่ไม่นานนกอินทรีก็ปล่อยเต่าลงจากฟ้าเดี๋ยวก่อนทำไมเจ้าทำเช่นนี้คติสอนใจนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าหลงเชื่อคำพูดเพียงเพราะฟังดูดีหากไม่คิดให้รอบคอบมีเด็กชายคนหนึ่งทำหน้าที่เลี้ยงแกะอยู่บนเนินเขาทุกวันเขาต้องคอยเฝ้าดูฝูงแกะไม่ให้หมาป่ามาทำร้ายแต่วันแล้ววันเล่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเด็กชายเริ่มรู้สึกเหงาและเบื่อมากเด็กชายพูดกับตัวเองเฮ้อไม่มีอะไรสนุกเลยเด็กชายตะโกนเสียงดังช่วยด้วยหมาป่ามาแล้วชาวบ้านพูดจริงเหรออยู่ไหนเด็กชายหัวเราะ แค่ล้อเล่นครับเด็กชายโกหกแบบนี้อีกหลายครั้งชาวบ้านเริ่มไม่เชื่อเขาแล้วชาวบ้านพูดเด็กคนนี้ชอบโกหกอย่าไปเชื่อเลยเด็กชายร้องไห้ช่วยด้วยครับหมาป่ามาแล้วคราวนี้มาจริงช่วยผมด้วยนะครับแต่ไม่มีใครขึ้นมาเลยเพราะเด็กชายโกหกบ่อยครั้งเมื่อพูดความจริงก็ไม่มีใครเชื่อเขาอีกแล้วเด็กชายพูดเบาๆผมจะไม่โกหกอีกแล้วคติสอนใจคนที่พูดโกหกบ่อยแม้พูดความจริงก็ไม่มีใครเชื่อกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในสระน้ำแห่งหนึ่งมีกบฝูงหนึ่งอาศัยอยู่พวกมันใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไม่มีใครมาบังคับไม่มีใครเป็นเจ้านายกบตัวหนึ่งพูดว่าพวกเราไม่มีผู้นำเลยดูไม่เป็นระเบียบกบอีกตัวพูดน่าจะมีนายมาปกครองพวกเราบ้างนะเราจะได้ยิ่งใหญ่เหมือนสัตว์อื่นเทพเจ้าจึงส่งนายมาให้กบตุ้มกบร้องโอ๊ยน่ากลัวจังเมื่อเวลาผ่านไปกบก็รู้ว่าท่อนไม้ไม่ทำอะไรเลยกบหัวเราะนี่หรอนายของเรามันไม่เห็นน่ากลัวเลยกบไม่พอใจจึงขอนายที่แข็งแกร่งกว่านี้คราวนี้เทพเจ้าส่งนกกระสามาแทนกบร้องช่วยด้วยมันกินพวกเราในที่สุดกบก็เข้าใจว่าการมีนายที่โหดร้ายแย่กว่าการไม่มีนายเสียอีกแต่ก็สายเกินไปแล้วคติสอนใจพ
ผู้ที่ไม่พอใจในสิ่งที่มี อาจได้สิ่งที่แย่กว่าเดิม เช้าวันหนึ่งในป่าอันเงียบสงบ สุนัขจิ้งจอกตัวเล็กเดินหาของกินด้วยหัวใจที่ระแวดระวัง ทันใดนั้นมันก็เห็นสิงโตยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ความกลัวถาโถมเข้ามาจนมันแทบยืนไม่ไหว สุนัขจิ้งจอกรีบวิ่งหนีสุดแรง มันเชื่อว่าสิงโตคือสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดในป่า แม้เพียงเงาก็ทำให้หัวใจสั่นไหว หลายวันผ่านไป สุนัขจิ้งจอกพบสิงโตอีกครั้ง คราวนี้มันยังกลัวอยู่ แต่เริ่มหยุดมองและสังเกตว่าสิงโตไม่ได้คิดจะทำร้ายมันเลย เมื่อความคุ้นเคยเพิ่มขึ้น ความกลัวก็ค่อยๆเลือนหาย สุนัขจิ้งจอกรู้ว่าสิ่งที่มันหวาดหวั่นไม่ได้โหดร้ายอย่างที่จินตนาการไว้ คติสอนใจ สุนัขจิ้งจอกได้เรียนรู้ว่า ความกลัวมักเกิดจากการไม่รู้จัก เมื่อเราเผชิญหน้า ความกลัวนั้นอาจเล็กกว่าที่คิดเสมอ ในบ้านไม้หลังเก่าอันเงียบสงบ มีกลุ่มหนูตัวเล็กอาศัยอยู่ร่วมกัน พวกมันใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง เพราะรู้ดีว่า แมวคืออันตรายที่น่ากลัวที่สุด วันหนึ่ง แมวตัวใหญ่ย่องเข้ามาในบ้าน ด้วยสายตาเงียบงันแต่แฝงไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม หนูหลายตัวตกใจและรีบหนีไปซ่อนตัว เมื่อหนูไม่กล้าลงมา แมวจึงคิดอุบาย มันแกล้งนอนนิ่งทำเหมือนตาย หวังให้หนูหลงเชื่อและออกมา หนูตัวหนึ่งแอบมองจากที่สูง มันไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น และพูดขึ้นด้วยเสียงมั่นใจ ต่อให้เจ้าจะดูเหมือนตาย เราก็ไม่เข้าใกล้เจ้า หนูทั้งหลายจึงไม่หลงกล พวกมันเลือกอยู่ห่างจากอันตราย คติสอนใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเชื่อคนเจ้าเล่ห์ที่แกล้งทำเป็นดี เช้าวันหนึ่ง ในป่าอันเงียบสงบ ลูกแกะตัวน้อยกำลังก้มดื่มน้ำจากลำธารใส สายลมพัดเบาๆ และแสงแดดอุ่นส่องผ่านใบไม้ ทันใดนั้นเอง หมาป่าตัวหนึ่งก็เดินออกมาจากพุ่มไม้ที่ต้นน้ำ เงาของมันทอดยาวบนผิวน้ำ ลางร้ายเริ่มก่อตัว หมาป่าคำรามเสียงต่ำ เจ้าทำให้น้ำของข้อคุณ ลูกแกะเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจ ลูกแกะสั่นเทาแต่พยายามพูดอย่างสุภาพ ข้าไม่อาจทำให้น้ำของท่านขุ่นได้ เพราะท่านอยู่ต้นน้ำ ส่วนข้าอยู่ปลายน้ำ หมาป่าขมวดคิ้ว ถ้าเช่นนั้น พ่อของเจ้าเคยดูหมิ่นข้าเมื่อปีก่อน แม้จะเป็นข้อกล่าวหาที่ไร้เหตุผล ลูกแกะรีบตอบด้วยน้ำเสียงสั่น แต่ข้ายังไม่เกิดเลยในตอนนั้น ทว่าหมาป่ากลับไม่ฟังเหตุผลใดๆ หมาป่าคำรามเสียงดัง พอได้แล้ว มันก้าวเข้าหาลูกแกะอย่างน่ากลัว คติสอนใจ ผู้ที่ตั้งใจจะทำร้าย ต่อให้ความจริงชัดเจนเพียงใด ก็ยังคงหาข้ออ้างเพื่อทำในสิ่งที่ตนต้องการ ยามเช้าในป่า กวางตัวหนึ่งยืนอยู่อย่างสงบ มันเป็นกวางที่แข็งแรง แต่หัวใจกลับยังไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตนเองเป็น กวางเดินมาหยุดที่แม่น้ำใส ผิวน้ำนิ่งราวกับกระจก สะท้อนเขาของมันอย่างงดงาม มันจ้องมองเขานั้นนานกว่าที่เคย หัวใจเผลอล่องลอยไปกับภาพสะท้อน ทันใดนั้นเสียงหอนของหมาป่าดังแว่วมาจากที่ไกลๆ กวางสะดุ้งเงยหน้า หัวใจเต้นแรง แต่ก่อนจะทันตั้งสติ มันก็ออกวิ่งสุดแรง กวางวิ่งฝ่าป่าอย่างตื่นตระหนก ไม่มองทางไม่หันกลับ ทันใดนั้น เขาอันงดงามที่มันเคยภูมิใจ กลับไปติดอยู่กับกิ่งไม้ต่ำ ยิ่งดิ้นยิ่งติดแน่น และมันก็ได้เข้าใจว่า สิ่งที่เคยหลงไหล
อาจเป็นสิ่งที่นำอันตรายมาให้ ด้วยแรงสุดท้าย กวางดิ้นหลุดจากกิ่งไม้ แล้ววิ่งหายไปในป่าลึก ตั้งแต่นั้นมามันไม่เคยหลงมองเงาในน้ำอีก เพราะมันรู้แล้วว่า การเอาชีวิตรอดสำคัญกว่าการหลงรักภาพลวงตา คติสอนใจ ผู้ที่หลงมัวเมาในความงามของตน อาจมองไม่เห็นภัยที่อยู่ตรงหน้า เช้าวันหนึ่งในฤดูหนาว ชาวนาเดินตรวจไร่ท่ามกลางสายลมเย็น หิมะบางๆปกคลุมพื้นดิน เงียบสงบและหนาวเหน็บ เขาพบงูตัวหนึ่ง นอนนิ่ง แข็งทื่อเพราะความหนาว ชาวนามองมันด้วยความสงสาร ด้วยความสงสาร ชาวนาอุ้มงูแนบอก หวังให้ความอบอุ่นช่วยชีวิตมันไว้ เมื่อได้รับความอบอุ่น งูก็ค่อยๆฟื้น ดวงตาของมันกลับเต็มไปด้วยสัญชาตญาณดุร้าย ทันใดนั้น งูก็ฉกชาวนาอย่างรวดเร็ว ความเมตตาถูกตอบแทนด้วยพิษร้าย ชาวนาล้มลงด้วยความเจ็บปวด และตระหนักว่าไม่ใช่ทุกชีวิตที่ควรได้รับความเมตตา คติสอนใจ อย่าใช้ความเมตตาโดยขาดปัญญา กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีจิ้งจอกตัวหนึ่ง เดินผ่านสวนองุ่น ในวันที่อากาศร้อนและหิวโหย ทันใดนั้นจิ้งจอกก็เห็นพวงองุ่นสีเขียว ดูสดใสและน่ากินมาก จิ้งจอกน้ำลายไหลด้วยความอยาก จิ้งจอกพยายามกระโดดขึ้นไปเก็บองุ่น แต่ไม่ว่าจะพยายามสักกี่ครั้ง ก็ยังเอื้อมไม่ถึง เมื่อพยายามอยู่นาน จิ้งจอกก็เริ่มเหนื่อยและท้อใจ มันนั่งลงและถอนหายใจ จิ้งจอกพูดกับตัวเองว่าองุ่นพวกนั้นคงยังไม่สุกหรอก ฉันไม่อยากกินมันหรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งเมื่อเราไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ เราอาจพูดปลอบใจตัวเอง แทนที่จะยอมรับความจริง